ดีค่ะพี่จอมตอนนี้พี่จอมและน้องมิ้นอยู่ที่เลอเมริเดียนภูเก็ตนะคะอยู่ที่กะรนนุ้ยนะคะจ้าโรงแรมนี้เข้าร่วมเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะวันนี้พาน้องมิ้นมาทานพิซซ่าหน้าหาดค่ะอร่อยมากหน้าหาดจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะคะมีพิซซ่าอะไรแนะนำบ้างนะคะพิซซ่าของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นเป็น Family Pizza นะครับจะเป็นถาดใหญ่เลยสำหรับ Family นะครับซิกเนเจอร์พิซซ่าก็จะเป็นลาเฟม่าพิซซ่าครับแล้วก็ป๊อปปูล่าพิซซ่าก็จะเป็นหน้าซีฟู้ดพิซซ่าครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับซีฟู้ดพิซซ่าครับน่าอร่อยจังเลยน้องมิ้นเรามาเริ่มกันไหมคะได้เลยจ้ะเรามาทะเลทั้งทีเราต้องทานพิซซ่ากับมือค่ะโอเคค่ะชีสยืดค่ะแฮปปี้มากเลยค่ะพี่จอมทานพิซซ่าแล้วก็ชมวิวทะเลด้วยนะคะพี่จอมคะรสชาติเป็นยังไงบ้างคะอร่อยค่ะรสจัดสำหรับคนไทยนะเขาบอกว่ารสนี้คนไทยชอบพอดูแล้วมีขี้หมูด้วยนะอร่อยชีสนี่แบบถึงใจเลยมีหมึกมีกุ้งมีหอยค่ะขออนุญาตนะครับตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์นะครับลาเฟม่าพิซซ่าครับมาแล้วค่ะถาดที่2แบบบ๊ายค่ะน่าทานเลยค่ะอันนี้ว่าจะรสชาติออกเมืองแบบอินเตอร์อร่อยมากเลยค่ะตัวพาเมซานชีสกลิ่นไม่ฉุนนะคะแฮมเป็นไงบ้างคะอร่อยค่ะมีกลิ่นลมควันด้วยใช่สดมากเลยค่ะใช้ของดีเนาะพิซซ่าเสร็จแล้วลงมาแฮงเอาท์กันตรงนี้ดีกว่าที่ไหนนะที่ Apple Van ค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะคะในประเทศไทยใช่ค่ะบรรยากาศสบายๆใช่ได้นั่งแฮงเอาท์บนหาดทรายเลยนะคะพี่สุรัตน์คะตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะคะตรงนี้ครับผม Apple Van ของเราตอนนี้นะครับมาจัดกันที่ภูเก็ตแล้วนะครับทางโรงแรมเองจัดโปรโมชั่น Apple Sprit นะครับเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของโรงแรมเป็นซิกเนเจอร์อย่างหนึ่งของเรานะครับก็มีโปรโมชั่น1 แถม 1ตลอดเดือนนี้เลยจนถึงกลางเดือนสิงหาคมครับเดี๋ยวเรามาต่อด้วยอาหารอินเดียที่ต้นสนบานะคะอันนี้นะคะจะเป็นอินเดียนกะทิโรค่ะแล้วลองชิมดูกันเลยไหมใช่ค่ะข้างในจะเป็นไก่นะคะรสชาติมีเครื่องเทศกินเหมือนหมูสะเต๊ะบ้านเราค่ะอร่อยไหมครับอร่อยมากค่ะครับว้าวอันนี้จะเป็นบัตเตอร์ชิคเก้นนะคะจะอยู่ในส่วนของพาราตะไนท์นะคะนอกนั้นที่เหลือจะเป็นอาราคาร์ทนะคะจานนี้ที่เราสั่งมาวันนี้นะคะก็จะเป็นกิลเลสเนปเปอร์นะคะกับการ์เด้นสลัดค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นลาวิโอลี่นะคะสปินัชลาวิโอลี่ก็จะเป็นเกี๊ยวของอิตาลีนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นเวียดนามสไตล์เฟรชสปริงโรลนะคะเสิร์ฟพร้อมกับซอสเปรี้ยวหวานแล้วก็ซอสถั่วค่ะของหวานนะคะก็จะเป็นพัมกินครีมทาร์ตนะคะเคมิ้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเริ่มค่ะอันนี้คือเกี๊ยวข้างในเป็นผักโขมกิลบัตเตอร์ชิคเก้นปลาดีปลานี้เห็นเขาบอกว่าเป็นอาหารจานเด็ดของที่นี่คนชอบสั่งเยอะต่อไปมาชิมของหวานนะน้องมิ้นพัมกินคิมบูเล่ค่ะถูกต้องค่ะขอสตรอเบอรี่นะคะสำหรับร้านอาหารต้นสนนี่นะคะจะมีสเปเชียลไนท์
แตกต่างกันไปแต่ละคืนค่ะอย่างเช่น วันจันทร์อังคารนะคะ ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยค่ะวันพุธวันพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นอาหารพาราตะอาหารอินเดียนั่นเองค่ะส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะเป็นซูชิไนท์ใช่ค่ะมากันได้นะคะโรงแรมเลอเมริเดียนค่ะ30 นาทีจากในเมืองภูเก็ตนะคะชอบกดไลค์ค่ะใช่กดแชร์นะคะอย่าลืมซับสไครต์นะคะบ๊ายบาย